้าโป่งยี่ห้อ Cat Eye ครับรุ่น CE 250นะครับก็เป็นงาน Made in Japan ครับปียุคกลางๆ70นะครับโดยบริษัทโตไกทากินะโรงงานโตไกนะครับเป็นผู้ผลิตนะครับตัวนี้เป็นทรง Dead Knot ขนาด41นิ้วสเปคไม้เป็น Top Smooth นะครับขาวใสสวยงามนะอาจจะมีเลกเกอร์จางๆนะบางๆนะครับสังเกตอาจจะมองไม่ค่อยชัดนะครับต้องสังเกตดีๆนะครับครับแต่แถวช่วงนี้นะครับเล็กน้อยนะครับถ้าเมื่อส่องแสงส่องสว่างมากๆจะเห็นนะครับอันนี้แบ็คไซด์ก็เป็นรถสูตรครับนี่รถสูตรก็มีริ้วรอยแล้วก็รอยสกิดบ้างครับมีรอยติดฝ้าจางๆอันนี้อาจจะมองเห็นชัดกว่าด้านหน้าหน่อยนะครับไม่มีรอยแตกหักอะไรครับคอเป็นมอฮากานีครับคอสวยครับลูกบิดสวยครับนะงามสวยงามนะครับโลโก้ Cat Eye ถอดรถสูตรพี่ก็บอกรถสูตรบิดรถสูตรนะครับพี่ก็บอกสภาพสวยนะครับตัวอินเลสสวยงามนะครับเฟดก็สึกน้อยนะครับส่วนบิดนี้อันนี้ติดมาใหม่นะครับอาจจะติดไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่แต่ว่าแน่นนะครับแน่นไม่อ้านะครับแน่นเลยครับเพื่อนสายมาเป็นอาทิตย์แล้วไม่อ้าไม่หลุดอะไรนะครับติดแน่นนะครับไม่หลุดนะครับแล้วก็ไม่มีผลต่อเสียงครับเสียงก็ยังเปิดใส่กลางวันอยู่ทัชชิ่งก็ต่ำนะครับเซตเติ้ลก็เหลือปรับแต่งได้อีกเยอะเลยครับคันทัสลอตได้ตอบสนองดีนะครับก็คือตอนนี้ก็มีแค่เป็นการติดบิดมาใหม่นะครับนะครับนอกนั้นก็โอเคครับทุกอย่างโอเคหมดเลยทัชชิ่งก็ดีครับเป็นสายใหม่พร้อมใช้งานครับทัชชิ่งอยู่มา 2.6 ได้ครับนี่นะครับ